ยันไม่เลิศนะ บ่าย2 โมงไม่ขายเลยทำไมอ่ะไม่มีคนเดินมากินปลากินอะไรมาเลยมันไม่มีคนมาเลยแซ่บหมด
ไม่ยุบเลย ยุบเลยเนี่ยก็มามืดๆแบบคืนเนี่ย